ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาสั้นๆนะครับมาแนวประหยัดสำหรับคนที่มี Google Nest Mini ตัวนี้นะครับถ้าอยากติดผนังจริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อตะขอที่เขาเอาแบบมาราคาเป็นร้อยก็ได้นะครับผมมีไอเดียมาฝากซึ่งหลายๆคนน่าจะพอทราบอยู่แล้วก็เราสามารถประยุกต์ใช้สินค้าหาง่ายราคาเพียง6 บาทนะครับเพื่อที่จะแขวนตะขอด้านหลังอย่างที่เห็นนะครับซึ่งเขาจะมีช่องสำหรับแขวนไว้ให้อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถใช้ช่องนี้แล้วก็สินค้าตัวที่ผมจะแนะนำนะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับผมก็ค้นหามาจนเจอสินค้าที่แนะนำก็คือตัวนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะพอเห็นอยู่แล้วในร้านซื้อขายออนไลน์นะครับราคาแค่เพียงตัวละ6 บาทขนาดพอดีเลยนะครับตะขอแบบแขวนหัวน็อตตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับแขวนทั่วไปแต่ว่าเราเอามาใช้กับ Google Nest Mini ได้พอดีอย่างที่เห็นนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็เลื่อนขึ้นไปโอ้โหพอดีเป๊ะเลยนะครับนี่นะซึ่งผมได้มีการประยุกต์ใช้เรียบร้อยแล้วอย่างที่เห็นเราสามารถแขวนได้พอดีเลยแบบนี้เลยนะครับก็ดูค่อนข้างจะโอเคนะเข้ากับทุกพื้นที่นะครับเราสามารถแขวนแบบนี้ได้เลยแล้วก็ปล่อยให้สายหย่อนลงไปด้านล่างสำหรับตะขอตัวนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปในร้านขายออนไลน์นะครับซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สิ่งที่เป็นจุดเด่นของตะขอตัวนี้ก็คือความหนาของตัวกาวนะครับค่อนข้างหนาพอสมควรหนากว่าที่เห็นทั่วไปนะแล้วก็ในส่วนของเนื้อกาวเนี่ยจะนุ่มกว่านะครับนุ่มแล้วติดหนึบแน่นดีด้วยนะครับติดเข้าไปไม่ต้องรีดแรงแค่กดเบาๆเขาก็จะสามารถดูดเข้าไปยังผิวมันได้ง่ายเลยนะครับก็อยากจะแนะนำให้ดูชัดๆเป็นรุ่นนี้นะครับตัวละ6 บาทโดยประมาณที่ผมเห็นหน้าเว็บนะผมซื้อมาค่อนข้างเยอะเลยก็เป็นไอเดียที่ราคาไม่แพงสามารถประยุกต์ใช้ได้จริงๆใช้กับห้องน้ำหรือห้องครัวหรือวัสดุกระเบื้องอย่างอื่นก็ได้นะครับติดผนังเข้าไปแบบนี้แล้วก็เอาวัสดุอื่นๆมาแขวนได้นะครับค่อนข้างแข็งแรงมากเท่าที่เขาเขียนไว้น่าจะประมาณ15 กิโลนะครับสบายๆนะผมก็ซื้อมาหลายตัวแล้วก็เอามาทำเป็นหัวน็อตโดยที่ไม่ต้องเจาะผนังค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาท่านเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ